โอเคนะครับหลังจากที่ได้รูปตัดแล้วนะครับในขั้นตอนถัดไปก็จะทำเป็นแบบขยายประตูหน้าต่างนะครับก็ดับเบิลคลิกในส่วนของชื่อแบบนะครับเปลี่ยนชื่อให้เป็นแบบขยายประตูนะครับสำหรับแผ่นแรกในส่วนของแบบแสดงเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นแบบขยายประตูเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ก็ทำการ Copy นะครับในส่วนของรายการประกอบแบบบ้านชั้นเดียวนะครับที่ได้เตรียมไว้นะครับในส่วนของไฟล์รายการประกอบแบบบ้านชั้นเดียวก็ดาวน์โหลดได้ในลิงก์ตาม description เลยนะครับทีนี้ก็ครอบเลือกทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างนะครับที่เป็นเทมเพลตดั้งเดิมในนี้นะครับกด Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V วางไว้ข้างนอกนี้ก่อนนะครับหลังจากที่วางแล้วนะครับก็เราก็จะทำการย่อขนาดในส่วนของ Title Block ลงมานะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นมาตราส่วน1:100นะครับในส่วนของแบบขยายประตูหน้าต่างเราก็จะใช้ประมาณ 0.5 นะครับก็คือกด SC ครับ Scale ครับแล้วก็คลิกที่มุมของ Title Block ครับพิมพ์ 0.5 ครับหรือไม่ก็ถ้าไม่แน่ใจแล้วก็พิมพ์เป็น50:100ก็ได้นะครับก็คือเอาสเกลที่ต้องการขึ้นก่อนนะครับตามด้วยสเกลปัจจุบันนะครับทีนี้เราก็จะได้สเกล1:50ขึ้นมาแล้วนะครับก็ดับเบิลคลิกในส่วนของข้อความ1:100นะครับดับเบิลคลิกในส่วนของตัวเลข100แล้วก็เปลี่ยนเป็น50แล้วก็กดโอเคนะครับในส่วนของมาตราส่วนใน Title Block ก็เปลี่ยนเป็น50เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ก็จะได้ในส่วนของ Title Block ที่เป็นแบบขยายประตูแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ Copy ในส่วนของ Title Block ของแบบขยายประตูนะครับ Copy กด CO นะครับเลือกแบบก่อนนะครับแล้วก็กด CO ครับ Enter 1ครั้งครับหรือ Space Bar ก็ได้นะครับแล้วก็เลือกมุมจากกรอบด้านซ้ายมาวางไว้ที่กรอบด้านขวานะครับทีนี้เราก็จะได้แบบที่ Copy มาแล้วครับก็ทำการดับเบิลคลิกเปลี่ยนชื่อนะครับจากแบบขยายประตูครับเป็นแบบขยายหน้าต่างครับในส่วนของแบบแสดงเราก็ทำการ Copy แบบขยายหน้าต่างมาวางเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็กด Ctrl C Ctrl V ตามปกตินะครับก็จะได้ในส่วนของ Title Block ของทั้งแบบขยายประตูแล้วก็แบบขยายหน้าต่างแล้วนะครับทีนี้แล้วก็ทำการ Copy ครับในส่วนของเส้นบอกระดับครับแล้วก็ในส่วนของข้อความบรรยายด้านล่างครับกด CO ครับ Enter 1ครั้งหรือว่ากด Space Bar ก็ได้ครับแล้วก็คลิกลากเส้นขึ้นไปครับไปวางไว้ด้านบนนะครับในกรอบก็กะระยะประมาณนี้นะครับก็กะว่าให้วางในส่วนของประตูไว้ด้านบนได้ครับจากนั้นก็ทำการ move เอาไว้กึ่งกลางให้เรียบร้อยครับทีนี้เราก็มาดูที่ตัวแปลนบ้านของเราครับว่าเรามีประตูทั้งหมดกี่เบอร์ครับก็ให้ซูมเข้าไปดูนะครับก็คือมีประตูเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับก็จะเห็นว่าเรามีประตูแค่3เบอร์เท่านั้นนะครับก็คือมีประตูบานหน้าบ้านนะครับที่เป็นเบอร์1ครับก็ทำการเลือกจากรูปด้านครับกด CO Copy ครับเลือกในส่วนของระดับที่เป็นระดับพื้นนะครับก็คือ 0.2 ครับก็คือใต้ประตูพอดีครับเอาไปวางไว้ที่เส้นสีแดงครับก็คือเส้นบอกระดับพื้นครับผมทีนี้ในส่วนของประตูบานที่2ครับที่เป็นประตูห้องนอนครับก็เลือก Copy เช่นเดียวกันครับ CO ครับเลือกมุมประตูล่างสุดนะครับเอาไปวางไว้ที่เส้นระดับพื้นของประตูครับจากนั้นในส่วนของประตูบานที่3นะครับเราก็เป็นประตูห้องน้ำครับก็เลือกประตูที่อยู่ในห้องน้ำครับแล้วก็กด CO Copy คลิกเลือกที่มุมประตูครับเอาไปวางไว้ที่ในส่วนของเส้นระดับพื้นครับจากนั้นก็หดเส้นบอกระยะลงมาที่ขอบประตูเล็กน้อยครับให้เท่ากับระยะของประตูพอดีครับทีนี้ในส่วนของเส้นบอกระยะด้านบนครับก็กด DLI ครับแล้วก็คลิกจากมุมด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งครับนี้ก็เช่นเดียวกันครับกด Space Bar 1ครั้งเป็นการรีพีทคำสั่งนะครับแล้วก็วัดขนาดของขอบประตูทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างครับก็คือจะมีความสูงแล้วก็ความกว้างนั่นเองครับในส่วนของประตูที่มีวงกบครับแล้วก็จะวัดขนาดทั้งในส่วนของความสูงของประตูแล้วก็ความสูงของประตูบวกวงกบนะครับตามภาพนี้เลยครับด้านกว้างก็เช่นเดียวกันครับขนาดของวงกบแล้วก็ขนาดของความกว้างของประตูครับเป็นเส้นบอกระยะ2จุดนะครับก็กดวางไปก่อนนะครับจากนั้นกด MA ครับ Match Property ครับคลิกเลือกไปที่ Dimension นะครับแล้วก็ป้ายไปที่ตัว Dimension ที่เป็นสีม่วงให้เป็นสีขาวครับในส่วนของประตูบาน2กับบาน3เรายังไม่มีในส่วนของวงกบครับแล้วก็วาดเพิ่มเติมขึ้นมาโดยใช้คำสั่ง PL ครับแล้วก็คลิกไปตามมุมของประตูต่างๆครับจากนั้นกด Offset กด O ครับแล้วก็พิมพ์ระยะเป็น 0.025 ครับแล้วก็0.05 ครับจากนั้นก็คลิกที่เส้น PL เมื่อสักครู่ครับแล้วก็ Offset ขึ้นมาครับจากนั้นเราก็จะทำการวัดระยะในส่วนของความสูงที่เป็นความสูงบวกวงกบครับโด
ดยใช้คำสั่ง DLI ครับก็คือ dimension ครับแล้วก็กดวางไว้ในที่นี้ก็พอกดไปแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเส้น dimension หายไปไหนนะครับเราก็ทำการ copy ครับ copy ในส่วนของ dimension ที่มีอยู่แล้วไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะลองใส่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ DLI ได้แล้วนะครับด้านบนก็ลองใส่ดูอีกครั้งในด้านข้างครับไม่ได้ก็ copy ครับ CO ครับมาไว้ด้านข้างครับจากนั้นก็เลือกอันที่2ครับกดมุมจุดสีฟ้าขึ้นไปไว้ที่ข้างบนวงกบครับในส่วนของ dimension ด้านบนก็ MA Match Property ครับหน้าต่างเบอร์3ประตูเบอร์3ก็เช่นเดียวกันนะครับวาด PL แล้วก็คลิกที่มุมของประตูครับทั้ง4มุมครับแล้วก็กด Space Bar 2 ครั้งครับจากนั้นกด Offset ครับพิมพ์ 0.5 ครับแล้วก็กดที่เส้นแล้วก็กดออกข้างนอกครับจากนั้นใช้คำสั่ง DLI ครับบอก Dimension ครับคลิกทางซ้ายแล้วก็คลิกทางขวาครับจากนั้นก็คลิกทางด้านข้างด้วยนะครับทีนี้ก็ Match Property ในส่วนของเส้น Dimension ให้เรียบร้อยครับทีนี้ในส่วนของระยะความสูงของประตูนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีระยะที่ค่อนข้างแปลกตาไปนิดนึงครับเราก็อาจจะทำการปรับแก้ได้นะครับก็กดตัว S ครับแล้วก็ครอบตัดผ่านในส่วนของประตูทั้งหมดนะครับทีนี้ในส่วนของประตูเบอร์1นะครับมันยังเป็นบล็อกอยู่นะครับมันจะไม่เคลื่อนที่เราก็ทำการระเบิดที่ประตูเบอร์1ก่อนนะครับในส่วนของระยะประตูเบอร์2ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาปรับในส่วนของเส้น dimension ให้เรียบร้อยครับในส่วนของชื่อเราก็จะเปลี่ยนนะครับประตูเบอร์1ก็จะเป็นประตูบานเปิดนะครับบานเปิดคู่ครับในส่วนของวงกบกรอบบานเราก็จะใช้เป็นวัสดุตามจริงที่เราต้องการนะครับในที่นี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมปิดด้วยอลูมิเนียมครับก็คือจะเป็นวงกบอลูมิเนียมนั่นเองนะครับในส่วนของกรอบบานเราก็จะใช้เป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของลูกฟักก็จะใช้เป็นกระจกเขียวใสแผ่นเรียบแล้วก็บานพับเป็นตามมาตรฐานนะครับกุญแจลูกบิดก็ตามมาตรฐานครับในส่วนของกรอบบนล่างก็ไม่มีก็ใส่ขีดนะครับทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับประตูบานที่1นะครับในส่วนของประตูเบอร์2ก็จะเปลี่ยนเป็นจากประตูบานเลื่อนเปิดครับก็เป็นประตูบานเปิดเดี่ยวครับในส่วนของประตูห้องน้ำก็เช่นกันนะครับบานเปิดเดี่ยวในที่นี้ชื่อก็ถูกต้องอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับทีนี้ในส่วนของประตูเบอร์1กับเบอร์2วัสดุเหมือนกันนะครับแล้วก็ลบในส่วนของข้อความของประตูเบอร์2เก่าทิ้งไปครับแล้วก็ Copy ในส่วนของข้อความของประตูเบอร์1ที่เราได้แก้เมื่อสักครู่ครับมาวางไว้ที่ประตูเบอร์2เช่นเดียวกันนะครับจากเราก็เปลี่ยนในส่วนของลูกฟักจากกระจกเขียวใสนะครับก็เปลี่ยนเป็นกระจกฝ้าแผ่นเรียบหนา6มิลนะครับหรือว่าใครจะใช้เป็นวัสดุอื่นๆก็ตามสะดวกนะครับบางทีก็จะเป็นบาน UPVC ครับบางทีก็จะเป็นบานไม้วงกบไม้ทาสีครับก็แล้วแต่ที่เราสะดวกจะซื้อมาใช้นะครับในส่วนของประตูบาน3ก็เป็นประตู UPVC แล้วก็เป็นเมลามีนถูกแล้วนะครับแล้วก็จะไม่ได้แก้ไขในส่วนของข้อความอะไรใดๆนะครับทีนี้ในส่วนของแบบขยายหน้าต่างนะครับก็ทำการ Copy ในส่วนของข้อความแล้วก็เส้นบอกระดับพื้นมาวางไว้เช่นเดียวกันกับของประตูนะครับแล้วก็อาจจะ Copy ในส่วนของเส้นจากฝั่งทางประตูครับมาวางไว้ทางฝั่งของแบบขยายหน้าต่างก็ได้นะครับทีนี้ก็ Copy ในส่วนของข้อความไปวางไว้นะครับทำการ Copy CO ครับแล้วก็คลิกเลือกจุดอ้างอิงแล้วก็ไปวางไว้ครับทีนี้ในส่วนของตัวหนังสือแล้วก็ Move ไปทางด้านซ้ายนิดนึงครับเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับการใส่ข้อความเป็นจำนวน3หน้าต่าง3เบอร์นะครับใน1แถวครับในส่วนของตัวเลขก็แก้ไขเป็นเลข1เลข2เลข3ครับถ้าสังเกตจากแปลนนะครับเราก็จะเห็นว่าเรามีหน้าต่างนะครับมากกว่า3เบอร์นะครับทีนี้เราก็ทำการ Copy เพิ่มเติมครับในส่วนของข้อความครับลงมาครับ CO แล้วก็คลิกเลือกจุดอ้างอิงครับลากลงมาไว้ด้านล่างอย่างนี้เลยนะครับก็แบ่งกึ่งกลางของเส้นด้านบนแล้วก็เส้นด้านล่างนะครับเราก็จะแบ่งอย่างนี้เลยแล้วก็เปลี่ยนเลข1เป็นเลข4แล้วก็เลข2เป็นเลข5ครับก็คือเรามีหน้าต่างทั้งหมด5เบอร์ภายในแปลนบ้านของเราครับจากนั้นครับเราก็ทำการ Copy หน้าต่างแต่ละบานนะครับเริ่มจากเบอร์1เลยครับแล้วก็ CO Copy ครับแล้วก็เลือกจุดอ้างอิงเป็นระดับพื้นภายในนะครับระดับพื้นภายในแล้วก็เอาไปวางไว้ที่เส้นที่เป็นเส้นระดับพื้นครับของบานหน้าต่างเบอร์1ครับจากนั้นบานหน้าต่างเบอร์2ครับเราก็ไปดูที่รูปด้านครับก็ทำการ Copy ครับแล้วก็อ้างอิงจากเส้นบอกระดับภายในนะครับ
ก็ก๊อปทางด้านซ้ายนี้ก็ได้ครับเอาเมาส์ไปวางไว้แต่ยังไม่ต้องคลิกนะครับแล้วก็ลากมาทางขวาครับก็จะเป็นโปรเจกต์ไลน์มาให้เราได้เห็นนะครับแล้วก็ Copy มาวางไว้เอาวางไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาใส่ Dimension ทีหลังครับในส่วนของหน้าต่างเบอร์3นะครับเราก็ทำการ Copy จากรูปด้านเช่นเดียวกันครับหน้าต่างเบอร์3ก็จะเป็นบาน Fix นะครับแล้วก็ CO Copy ครับแล้วก็เลือกจุดอ้างอิงเป็นระดับพื้นภายในครับก็คือบวก 0.20 ครับคลิกเลือกจุดอ้างอิงครับจากนั้นก็เอาไปวางไว้ในเส้นบอกระดับพื้นในแบบขยายหน้าต่างครับต่อมาครับก็ทำการ Copy ในส่วนของหน้าต่างเบอร์4ครับจากรูปด้านเช่นเดียวกันครับก็ Copy จากจุดอ้างอิงที่เป็นระดับพื้นภายในครับบวก 0.20 ครับ CO เอาเมาส์มาวางไว้ที่จุดตัดครับแล้วก็ลากไปวางไว้ที่เส้นบอกระดับพื้นครับในส่วนของหน้าต่างบานสุดท้ายเบอร์5ครับจะเป็นหน้าต่างภายในห้องน้ำครับเราก็ Copy จากรูปด้านมาเหมือนเดิมครับ CO ครับ Enter 1 ครั้งเอาเมาส์วางไว้ที่จุดตัดบวก 0.2 ลากเมาส์มาทางขวาครับจากนั้นคลิก1 ครั้งแล้วก็เอาไปวางไว้ที่เส้นบอกระดับพื้นครับในขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นการใส่ Dimension ทั้งหมดครับของหน้าต่างที่เราได้ Copy มาครับก็ใช้คำสั่ง DLI ครับคลิกที่ระดับพื้นครับแล้วก็คลิกที่มุมของหน้าต่างครับก็จะเป็นการบอกความสูงจากระดับพื้นครับจากนั้นกด DCO ครับแล้วก็ Enter 1 ครั้งเป็นการบอกระยะต่อเนื่องครับจากนั้นใช้คำสั่ง DLI อีกครั้งหนึ่งในการบอกระยะทั้งหมดครับจากนั้นกด Match Property MA ครับมาป้ายสี Dimension สีม่วงให้เป็นสีขาวครับ Dimension สีขาวก็คือจะเป็น Dimension ที่บอกสเกล1:50นะครับตัวหนังสือก็จะเล็กกว่าในส่วนของสเกล1:100ครึ่งหนึ่งครับก็ใช้คำสั่ง DLI เช่นเดิมครับคลิกเลือกในส่วนของเส้นบอกระยะด้านบนนะครับในส่วนของระยะก็จะบอกทั้งระยะขอบวงกบนะครับแล้วก็ระยะภายในที่เป็นเฉพาะของหน้าต่างอย่างเดียวนะครับก็คือจะเป็น2ระยะนั่นเองครับก็คลิกแล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนครับจากนั้นกดคำสั่ง Match Property MA ครับป้ายสีขึ้นไปครับทีนี้หน้าต่างบานถัดไปบานที่2ครับก็ทำเช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้เรา Copy ในส่วนของเส้นบอกระยะด้านข้างมาวางไว้ได้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วครับทีนี้ก็ด้านบนก็เช่นเดียวกันครับ Copy ไปวางไว้ครับเลือกมุมจุดอ้างอิงครับแล้วก็ไปวางไว้ทีนี้ก็ใช้คำสั่ง S Stretch ครับคลิกจากมุมตัดไปนะครับแล้วก็คลิกเลือกที่จุดอ้างอิงเข้าไปครับด้านล่างก็เช่นเดียวกันครับ S แล้วก็คลิกครอบแล้วก็คลิกที่มุมของเส้น Dimension เข้าไปที่เส้นบอกระยะของพื้นครับจากนั้นทำการ Copy ครับในส่วนของเส้นบอกระยะไปใช้กับหน้าต่างเบอร์3เช่นเดียวกันนะครับทั้งด้านบนและด้านข้างครับหลังจากที่วางไว้แล้วก็ใช้คำสั่ง S Enter 1 ครั้งแล้วก็คลิกครอบจากนั้นลากเข้าตัวจุดตัดของมุมหน้าต่างแล้วก็ตัวแนวพื้นนะครับในส่วนของด้านบนก็เช่นกันครับ S Enter แล้วก็ครอบครับแล้วก็คลิกลากขึ้นมาครับในส่วนนี้ก็เส้นบอกระยะก็ถูกต้องอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องจัดอะไรเพิ่มเติมครับในส่วนของระยะครับก็ครบแล้วสำหรับหน้าต่างเบอร์1 2 3ครับในส่วนของระยะความสูงของหน้าต่างครับเราก็จะให้สูงเท่ากับประตูนะครับก็คือ2.20 เมตรครับหน้าต่างเบอร์4ครับก็ทำการ Copy เส้นบอกระยะมาเช่นเดียวกันนะครับเอามาวางไว้ที่มุมก่อนนะครับจากนั้นก็ลดขนาดของเส้นบอกระยะขึ้นไปครับในส่วนของจุดบอกขนาดต่างๆถ้าไม่ตรงก็ทำการยืดหดเข้ามาให้ตรงครับในส่วนของระยะด้านบนก็ DLI เพิ่มเติมขึ้นมาเองเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะ Copy ในส่วนของเส้นบอกระยะจากด้านบนมาใช้เหมือนเดิมก็ได้ครับจากนั้น Match Property ครับ MA ครับคลิกที่ Dimension แล้วก็ป้ายสีเข้าไปครับปรับระยะให้เรียบร้อยครับทีนี้ก็ Copy มาใช้ในส่วนของหน้าต่างบานสุดท้ายครับเบอร์5ครับในส่วนของด้านข้างก็เช่นกันครับ CO Copy มาวางไว้ครับที่มุมหน้าต่างครับแล้วเราก็ทำการครอบ S Enter ครอบแล้วก็คลิกที่มุมนะครับครอบคลิกที่จุดแล้วก็เอามาคลิกอีกครั้งหนึ่งที่มุมหน้าต่างครับในส่วนของด้านล่างก็ทำเช่นเดียวกันครับ S Enter แล้วก็ครอบครับคลิกที่ Dimension มาวางไว้ที่เส้นพื้นครับเส้นบอกระยะด้านบนก็ใช้คำสั่งเดิมครับ S Enter แล้วก็คลิกตัดมาก็กดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกที่หน้าต่างครับเป็นการ Unselect ครับจากนั้นก็ทำการปรับเส้นระยะให้ครบถ้วนครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับในส่วนการใส่ระยะของหน้าต่างครับก็มาใส่วัสดุเหมือนเดิมครับ
เริ่มจากบานที่1ครับก็เป็นในส่วนของวงกบกรอบบานก็ลบทิ้งไปครับแล้วก็ในส่วนของกรอบบนกรอบล่างก็ขีดครับแล้วก็มา Copy ในส่วนของข้อความจากประตูไปใช้ครับ CO ครับแล้วก็คลิกที่จุดอ้างอิงครับจากนั้นก็เอาไปวางไว้ที่ในส่วนของข้อความวงกบกรอบบานนะครับในส่วนของหน้าต่างเบอร์2ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะ Copy มาวางนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้อความของหน้าต่างเบอร์1ครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับครับก็ปรับขนาดปรับระยะตัวหนังสือให้เรียบร้อยนะครับก็ Copy ไปวางไว้ที่หน้าต่างเบอร์ที่2แล้วก็ในส่วนของหน้าต่างบานที่3เราก็จะเป็นหน้าต่างบานติดตายนะครับก็คือไม่สามารถเปิดได้นะครับก็ move ในส่วนของตัวหนังสือให้อยู่ตรงกึ่งกลางเล็กน้อยนะครับเพื่อความสวยงามครับทีนี้ในส่วนของข้อความหน้าต่างเบอร์ที่2ครับก็ลบทิ้งไปให้หมดเลยได้นะครับแล้วก็ทำการ Copy ข้อความจากหน้าต่างเบอร์1มาใช้ครับก็คือเป็นวัสดุเดียวกันนั่นเองครับในส่วนของหน้าต่างเบอร์3ก็เช่นเดียวกันครับ Copy ในส่วนของข้อความมาใช้ครับก็คือวัสดุชิ้นเดียวกันเลยครับเบอร์4ก็ยังคงเป็นวัสดุชิ้นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นหน้าต่างบานเปิดเดี่ยวครับเพราะว่าหน้าต่างบานนี้ก็สามารถผลักเปิดได้นั่นเองนะครับในส่วนของข้อความก็ลบทิ้งไปครับแล้วก็ Copy ข้อความหน้าต่างเบอร์1มาใช้ครับหน้าต่างบานสุดท้ายครับหน้าต่างเบอร์5ครับในส่วนของวัสดุก็ซูมเข้าไปดูก็คือน่าจะถูกต้องไม่ถูกนะครับก็เปลี่ยนจากหน้าต่างบานกระทุ้ง2ช่องครับก็เป็นบานกระทุ้ง1ช่องครับเพราะว่าเรามีช่องเดียวครับในส่วนของวัสดุครับก็ลบทิ้งไปนะครับแล้วก็ Copy ในส่วนของหน้าต่างบานอื่นครับข้อความจากหน้าต่างบานอื่นมาใช้แทนนะครับครอบกด CO Copy ครับแล้วก็เลือกจุดอ้างอิงครับมาวางเอาไว้จากทางด้านซ้ายแล้วก็ไปด้านขวาครับกดคลิกวางกด ESC 1 ครั้งครับทีนี้หน้าต่างห้องน้ำก็จากกระจกเขียวแผ่นเขียวใสแผ่นเรียบครับก็เปลี่ยนเป็นกระจกฝ้าหนา4มิลลิเมตรนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเขียนแบบขยายประตูกับแบบขยายหน้าต่างครับแล้วก็พบกันในตอนถัดไปครับขอบคุณครับ